เพื่อนๆครับเรื่องมีอยู่ว่าผมไปซื้อไม้กวาดมาใหม่อันหนึ่งนะครับแล้วก็วางไว้ที่หลังบ้านอีกวันหนึ่งผมก็จะเอามากวาดใบไม้ปกตินะครับแต่ก็ทำไมดูแล้วมันไม้กวาดมันแหว่งๆผมก็เลยลองย้อนไปดูวิดีโอที่อัดไว้นะครับก็พบว่ามีนกมาจิกไม้กวาดผมไปทำรังของเขานะครับก็เลยทำเลยครับเพื่อชีวิตสัตว์โลกเราช่วยเขาสร้างบ้านครับ